ยาการแต่นะนี่ใจเชียนดาวช่วยล่าราซื้อลูกจ่ายตีลูดาวเรามินจีซื้อเล่นเนี่ยชาชีปานน่าละเนี่ยอีลูตาเชียเทียลุ่นแต่น่าอีลูตาเลี้ยงยอดตอนดีลุ่นน่าเตลเคียเทียหูเตต้าเนี่ยเดอลูตาน่าจีเตอเทียเจอชัวหลังเดินเป้ตัวเนี่ยเดอยาชงลือกูขโมยจิตตป่าเนี่ยเดอที่ชีลูตาน่ายาเนี่ยเดอลูชัวอียาลีเนี่ยเดอชัวกูยังไม่ชัวเป็นเลยตัวนี้เฉลิมลองลูตาน่าชัวต่อตรงดีจีนดีตรงดีเนี่ยดาวเนี่ยเลยอียานดาวเราจะจีนดีดาวช่องฝั่งดาวเดลิกุมองลูชัวตาเนี่ยเดอชัวจีนดีนะเวียมปีจีรเนี่ยตรงดีชวนดาลินาจีนดีเนี่ยดาวช่องดาลินาlúc nào mua alo kề ngay lúc đó alo thia nè lúc này lúc ta bỏ xong cũng mất cho lúc ta nhận đầu kề lúc nào nữa alo khó lúc nào đó lẩu mình chỉ lúc tao lúc ta đó lo ra mất cho bên người đó sẽ đâm lòng lúc nào cho mình chua bị tê hai rong lò tàu của mình nó khó xia cái lúc nào cũng mua chuột qua trong này lúc nào tàu chuột qua thếจนสิ้นแต่นาโมลูกนามันที่จะจึงเจงต้านเนี่ยเดินนะต้านเนี่ยเดินยาช่องลือมาลูกนายาลูกเจงเลยล่ะนี่ยาเจียเนี่ยเดินลูกเกียร์ที่สีลูกนาที่จะลูกเจงลูกตาเลี้ยงเจ้าโตลูกขากูยังไม่ชัวร์เลยเนี่ยเดินยาช่องลือชัวร์นะยอดใจมินจีวิเดียกูจิตเอาป่าในวันจีนึกจิตเอาเคียจะช่วยหลาชัวร์ก็เลินก้าเดลีหนึ่งเตะกาเซตตัวชัวร์เจียว่าปอบพังโตเป็นมองซื้อเจนเตาลิจ่าช่วยได้หลำลองกูซาเดี๋ยวเตะเรากูจังยังตัวเจ้าตัวเดลิกูนาซิกูจินนาเนี่ยตัวเจ้าตัวกูเลยหายาเล่นเตะเจ้าตัวกูละเช่าเชเดไปยาตัวชิเกกับไปเจนจีมูจงเชียนดาวเนี่ยแต่ยาช่องลือจัดตามันชัวร์ลิกูชัวร์นั่นเอง
จนที่นั่นนะมูกูจะชัวรู้จำ